สวัสดีครับผมพี่น้องพบกับแม็กเตือนส่วนกินครับวันนี้แม็กส่วนพี่น้องมากินอาหารสิงโตครับซอยจุพี่น้องมากินซอยจุครับมื้อนี้ตายโพดกระเทียมบักพริกซอยจุเนื้อครับนี่เนื้องามกับตับงามครับพี่น้องมาเด้อครับผมกินข้าวเช้ากับบรรยากาศป่าพักป่าข้าวโพดข้างหลังครับมื้อนี้กินข้าวพี่น้องจวดคือเก่าครับเดี๋ยวเทก่อนเนาะเทเนื้อจวดก่อนแป๊บนึงครับขอโทษผู้บ่กินเหล้าผู้บ่กินเนื้อบ่กินดิบด้วยครับเด้อบ่กินกับเบิ่งได้แล้วครับอันผู้บ่กินวะจวดโบกใหญ่ๆจักโบกหนึ่งก่อนกินข้าวแซ่บพี่น้องมาแซ่บๆครับผมแก้มตับก่อนตับหวานแก้วบีครับมาครับวันนี้กินข้าวครับพี่น้องซอยจุเนื้องามยินเสียงนกเขาคันบ่พี่น้องในป่าเนาะครับเนาะมันก็มีเสียงนกเสียงหยังบรรยากาศเย็นๆดีๆครับเนื้องัวงามๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับเด้อตับก็งามครับสองกระซับบ่มี30กีบเลยบ่ได้เป็น3เป็น2เอาละผ้างามมันพี่น้อง
แล้วก็เปะปักปักเดี๋ยวสอนมานำอยู่เขาติดมือพี่น้องเอ้ยจะตับครับพี่น้องกุยแก้วคมกว่าแซ่บครับพี่น้องเอ้ยซอยจุอาหารอีสานบ้านเฮาใช่กันนะจัดหวานจุ๋ยไปนึงปักซี่อยากแก่แล้วทีละ2เลยครับมันเด้อครับเด้อพี่น้องกินข้าวแซ่บๆครับผมต่อพี่น้องกำลังแซ่บครับเมื่อกี้เผ็ดขอกินน้ำแป๊บนึงสุดยอดพี่น้องเอ้ย
ตับปลายตับดีกว่าปลายตับครับผมสำหรับคลิปนี้แม็กเตือนส้นจริงครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเด้อฝากไว้พี่น้องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม็กเตือนได้ครับเด้อคลิปหน้าแม็กเตือนจะกินยังข้อที่ต่างครับผมมื้อนี้ขอตัวจบคลิปซอยจุไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวสิไปกินต่อหลังไม่ครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ครับผมขอบคุณครับ